สดใสทุกวันมาร่วมสนุกนะเต้นกันให้มันวาดรูปด้วยกันคลิปนี้ปังแน่ไม่ดูไม่ได้แล้วพอนับแต่ช้าลาทุกวันสนุกเต็มเธอมากดติดตามพาให้ทั้งวันร้องเล่นด้วยกัน3 2 1ไปสนุกเลยเย้สวัสดีค่ะวันนี้ช่องพลอยณัฐชาจะมาอ่านนิทานให้เพื่อนๆฟังนิทานเรื่องหนูแฮมสเตอร์กับหมาป่าพ่อมดกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเจ้าหนูแฮมสเตอร์น้อยขนสีขาวสลับเทาอาศัยอยู่ในบ้านดอกไม้กลางป่าเวทมนต์เขาเติบโตอย่างอบอุ่นกับครอบครัวแฮมสเตอร์และสัตว์น้อยนานาชนิดคืนหนึ่งเงาดำเคลื่อนผ่านต้นไม้หมาป่าขนดำเขี้ยวแหลมพ่อมดแห่งป่าเวทมนต์เดินออกมาจากความมืดด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายหวังทำร้ายสัตว์น้อยใหญ่ในป่าด้วยเวทมนต์ของตนในตอนเช้าวันหนึ่งหนูแฮมสเตอร์ตัวน้อยออกมาดื่มน้ำในลำธารใส่ร้องเพลงเบาๆอย่างมีความสุขใต้แสงแดดอ่อนของพระอาทิตย์ในเช้าวันใหม่หมาป่าปรากฏตัวตรงข้ามลำธารและกล่าวหาว่าเสียงร้องเพลงของหนูแฮมสเตอร์ทำให้น้ำขุ่นและขัดการใช้เวทมนต์ของข้าหมาป่าพ่อมดต้องการที่จะแกล้งทำร้ายเจ้าหนูน้อยข้าจำได้เมื่อปีที่แล้วเจ้าทำข้าเสียพลังเวทมนต์หมาป่ากล่าวคำโกหกหนูแฮมสเตอร์ตอบเบาๆหนูเพิ่งเกิดเมื่อไม่กี่เดือนเองนะจะไปทำให้ท่านเสียพลังได้อย่างไรหมาป่าปล่อยหมอกคำสาปชั่วร้ายใส่หนูแฮมสเตอร์พร้อมบอกว่าเจ้าต้องโดนลงโทษตามกฎของข้าหมาป่าใจร้ายหวังจะทำร้ายเจ้าหนูผู้น่าสงสารแม้จะกลัวแต่หนูแฮมสเตอร์ผู้กล้าหาญก็ยังกล้าส่งเสียงบอกว่าความจริงยอมชนะเสมอย่อมชนะเสมอแม้จะเล็กแค่ไหนเจ้าหนูส่งเสียงก่อนจะโดนเวทมนต์ชั่วร้ายของเจ้าหมาป่าคำพูดจากความจริงของหนูแฮมสเตอร์ทำให้เวทมนต์ชั่วร้ายสะท้อนกับเจ้าหมาป่าพ่อมดถูกพลังของความจริงสะท้อนใส่จนล้มลงเวทมนต์ของข้าได้หายไปของเขาได้หายไปทันทีหนูแฮมสเตอร์เดินไปใกล้ๆมองเจ้าหมาป่าพ่อมดด้วยความกล้าหาญแล้วพูดกับหมาป่าว่าถึงเจ้าจะร้ายแต่ข้าจะไม่แก้แค้นเจ้าหมาป่ามองตานิ่งก่อนจะสลายเป็นผีเสื้อสีดำและบินจากไปลำธารสายบ้าน
ดอกไม้ และเสียงหัวเราะกลับคืนมา หนูแฮมสเตอร์กลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งความจริงของป่าเวทมนต์ เป็นเพื่อนกับสัตว์น้อยใหญ่ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ผู้ร้ายมักหาข้ออ้างเพื่อรังแกผู้อื่น แต่ความกล้าและความจริงใจจะทำให้เขาพ่ายแพ้ไปในที่สุด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย